Zoom B3N ถูกตั้งค่ามาให้สามารถใช้ร่วมกันกับ Expression Pedal ได้นะครับกดไปที่ปุ่มเมนูเลือกที่ Expression Pedal นะครับจะสามารถเปิดและปิดได้นะครับเมื่อเปิดแล้วเราสามารถใช้ Expression Pedal ร่วมกันกับตัวเอฟเฟกต์นี้ได้